right, so tonight, คืนนี้ as Scott had told you, maybe you can turn that down. There you go. Thank you. So tonight, Scott had, where's my mic? There it is, right. Scott had mentioned about the Shabbat, right, the Sabbath last Tuesday when we met together. ค่ะเมื่อวันอังคารอาจารย์สกอตได้กล่าวถึงเรื่องวันสะบาโต And he had mentioned that that I would be giving a biblical overview on the Sabbath so that we can understand what God says about this day. ค่ะแล้วก็อาจารย์สกอตเนี่ยได้ให้ภาพรวมของวันสะบาโตนะคะตามหลักพระคัมภีร์ The idea of the Sabbath stretches from the very beginning of the Bible all the way to the very end. แนวคิดของวันสะบาโตเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มพระคัมภีร์เลยและยาวไปจนถึงท้ายสุดของพระคัมภีร์ It is one of the foundational pieces of God's ways that He put in the Word from the very beginning of creation all the way to the very end of His return. วันสะบาโตเนี่ยเป็นเหมือนพื้นฐานในทางของพระเจ้าที่พระองค์นั้นได้ทรงเริ่มต้นตั้งแต่ตอนต้นพระคัมภีร์ When we think about our God and that His Word says He is the same yesterday, today, and tomorrow. He doesn't change. เมื่อเรานึกถึงพระเจ้าเนี่ยเราจะเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์นั้นทรงเหมือนเดิมวันนี้และต่อไปเป็นนี้พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง It's the same with His Word. His Word doesn't change. พระคำของพระองค์ก็เช่นเดียวกันไม่มีการเปลี่ยนแปลง Actually, the Bible tells us that Jesus Himself is the Word of God. พระคัมภีร์ไบเบิลได้บอกว่าพระเยซูคริสต์นั้นคือพระวาทะของพระเจ้า And so everything that is in this whole written Word of God, it is the same forever and ever. เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในพระคัมภีร์นี้จะเหมือนเดิมตลอดนิรันดร์ As a matter of fact, Jesus said in Matthew chapter 5, let's go there, if you guys have your Bibles. ให้เราไปดูที่มัทธิวบทที่ 25 We're going to look at Matthew chapter 5, verse 17 is where we're going to start. โทษทีค่ะมัทธิวบทที่5Matthew 5 And verse 17 to begin with. ข้อที่ 17 เราจะมาเริ่มดูกันตรงนี้ In this section of passage, it's not God, it is God, it's not Scott. Jesus is on the mount speaking to multitudes of people, and this is what's known as the Sermon on the Mount, his very famous sermon, where he's laying out all of his heart and his passion for truth. ค่ะตรงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พระเยซูนั้นได้เทศอยู่บนภูเขานะคะเทศให้กับมหาชนที่ติดตามพระองค์ฟังนะคะ And he's just told the people all the different ways in which they are blessed, about being pure in heart and poor in spirit and being meek. People who are like this are blessed. บทนี้จะกล่าวเริ่มต้นด้วยการเทศนาสั่งสอนบนภูเขาเรื่องความสุขนิรันดร์ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นก็เป็นสุขบุคคลผู้ใดโศกเศร้าผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาได้รับการปลอบประโลม And then he sets up and he is speaking to them this passage in verse 17. And it's very important for us to realize this and know it as Christians. แล้วก็มาถึงในข้อที่ 17 นะคะมันสำคัญมากเลยสำหรับเราที่เป็นคริสเตียน Now, I'm reading from the Jewish Bible, complete Jewish study Bible, written by a Messianic Jew, Christian Jew. ฉันจะอ่านจากพระคัมภีร์ที่ได้เขียนโดยชาวยิวที่เป็นคริสเตียน He researched the original roots of the Hebrew, the Greek, and the Aramaic to get a full meaning of what the word says from the Jewish perspective.
แล้วก็พระคัมภีร์ที่เขียนโดยชาวยิวที่เป็นคริสเตียนเนี่ยผู้เขียนท่านนั้นนะผู้แปลนะคะได้ศึกษาทั้งภาษาฮีบรูภาษากรีกอย่างละเอียดเพื่อที่จะได้ความหมายจริงๆแบบต้นกำเนิด His point in writing this, putting this Bible together was so that the church would understand the significance of the history of their roots in Judaism. ก็คือเขาทำอันนี้เพื่อที่ว่าคริสเตียนเป็นชาวยิวเนี่ยจะได้เข้าใจถึงความเป็นยิวจริงที่แท้จริง And for those who are Jews to understand the fulfillment that Christianity is to everything God promised in the Old Testament. แล้วก็เพื่อให้ชาวยิวเนี่ยเข้าใจถึงการที่พระวจนะที่เคยเผยเอาไว้เนี่ยการเผยวจนะสำเร็จ So in the middle of Jesus' speech up on the mountain, he says, "Don't think that I've come to abolish the Torah or the prophets." พระเยซูได้เทศว่าอย่าคิดว่าเรามาเพื่อจะทำลายพระราชบัญญัติหรือคำของศาสดาพยากรณ์ I've not come to abolish them, but to complete them, to fulfill them. เราไม่ได้มาเพื่อจะทำลายแต่มาเพื่อจะให้สำเร็จ He says, "Yes, indeed, I tell you that until heaven and earth pass away, not so much as a yud or a stroke will pass from the Torah." เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถึงฟ้าและดินจะล่วงไปและอักษรหนึ่งหรือจุดหนึ่งก็จะไม่สูญไปกับพระราชบัญญัติ Not until everything that must happen has happened. Yeah, that was part of the scripture, right? So whoever disobeys the least of these mitzvah and teaches others to do so will be called the least in the kingdom of heaven. จนกว่าจะสำเร็จทั้งสิ้นเหตุฉะนั้นผู้ใดทำให้ข้อเล็กน้อยสักข้อหนึ่งในบัญญัตินี้เบาลงทั้งสอนคนอื่นให้ทำอย่างนั้นด้วยผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้น้อยที่สุดในอาณาจักรแห่งสวรรค์ But whoever obeys them and so teaches will be called great in the kingdom of heaven. แต่ผู้ใดที่ประพฤติและสอนตามพระบัญญัติผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ในอาณาจักรแห่งสวรรค์ I've taken that last part of verse 19 very seriously. ฉันเนี่ยจะเน้นในข้อที่ประโยคท้ายๆของในข้อที่19 It says whoever obeys them, ผู้ใดที่ประพฤติตาม that means whoever does the things that God said to do, ก็คือคนที่ทำตามที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ and whoever teaches other people to do these things, แล้วก็เป็นคนที่สอนให้คนอื่นทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าด้วย is considered great in the kingdom of heaven. คนนั้นจะถือว่าเป็นใหญ่ในอาณาจักรแห่งสวรรค์ Now, one thing to really understand that is often overlooked and missed in most translations of the Bible มันก็จะมีการแปลพระคัมภีร์นะคะไปหลายเวอร์ชัน is that the word that's used for the Bible or for the word is the word Torah. ก็คือคำที่บอกว่าในนี้ค่ะเขียนว่าโทราของอาจารย์ And Torah, we know, is the first 5 books of the Bible. คือโทราเนี่ยเป็นหนังสือ1 ถึง 5 เล่มในพระคัมภีร์ไบเบิลตอนต้นก็คือของเรามันไม่ได้เขียนว่าโทราเพราะเป็นภาษาไทย That's Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus, and Deuteronomy. Those first 5 books of the Bible. แต่ว่าของเราเนี่ยจะเขียนเป็นแบบพระบัญญัติใช่ไหมคะแต่ว่าในพระคัมภีร์ของอาจารย์ที่ได้รับการแปลเนี่ยโดยชาวยิวและคริสเตียนจะใช้คำว่าโทราก็คือเหมือนที่ได้กล่าวไปว่าเป็นโทราเนี่ยก็คือเป็นหนังสือ5 เล่มแรกที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิม As we know, at the time that Jesus was speaking, there was no New Testament. It had not been written yet. คือเราต้องเข้าใจว่าตอนที่พระเยซูตรัสเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีพระคัมภีร์ใหม่ยังไม่ได้ถูกพระคัมภีร์ใหม่ไม่ถูกเขียนขึ้นมา All they had was the law. All they had was the prophets and the things that David had written in history. เพราะในยุคของพระเยซูที่เขามีก็คือจะมีโทราแล้วก็มีสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะได้เผยไว้ So at this time when Jesus was speaking, he was specifically speaking about the Word of God that had been written. Nothing of it would pass away. That in fact, he didn't come to cause it to end, but he came to show the way to fulfill it. เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พระเยซูได้พูดเนี่ยพระองค์ก็คือเล็งไปถึงกฎที่พระเจ้าได้ตั้งเอาไว้ที่มีในพระคัมภีร์เดิมเพราะว่าตอนนั้นเหมือนที่บอกคือยังไม่มีพระคัมภีร์ใหม่ And so
even after this, when Jesus then begins to talk about the next things in this Sermon on the Mount, he's talking about not murdering, right? และพระองค์เนี่ยก็ได้สอนตามในโทราอีกเช่นบอกว่าอย่าฆ่าคน He says don't commit adultery. อย่าล่วงประเวณี Those are things that were in the original commandments given by God in the Ten Commandments. ซึ่งสองสิ่งที่เราพูดไปว่าอย่าฆ่าคนอย่าล่วงประเวณีเป็นสองสิ่งที่อยู่ในพระบัญญัติ10 ประการที่พระเจ้าได้ทรงมอบไว้ให้ But what Jesus did is where the law said not to murder and not to commit adultery. เหมือนที่พระเยซูกล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายได้ยินว่ามีคำกล่าวในครั้งโบราณว่าอย่าฆ่าคนอย่าล่วงประเวณี Jesus took it even further to not just be the external of what we do with our lives, but the internal and what's true in our hearts. แต่พระเยซูไม่ได้หมายถึงการกระทำภายนอกเท่านั้นแต่พระองค์ยังหมายถึงความคิดในจิตใจด้วย And so when he said do not murder, he also said, I say to you, not just do not murder, but do not hate your brother. เพราะว่าบัญญัติเนี่ยบอกไว้ว่าอย่าฆ่าคนแต่พระเยซูไม่ได้บอกเพียงแค่ว่าอย่าฆ่าคนแต่ให้เราอย่าเกลียดคนด้วยอย่าเกลียดพี่น้องด้วย And when I say don't commit adultery, I actually want you to also not just don't commit adultery, but don't lust after someone else in your heart. ตอนพระเยซูสอนฝูงชนว่าอย่าร่วมประเวณีพระองค์ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าอย่าร่วมประเวณีทางร่างกายอย่างเดียวเท่านั้นแต่ให้ในใจเนี่ยบริสุทธิ์ด้วย Many people have interpreted the New Testament to mean that we are free from the law, that we don't have to follow the things of the law anymore. หลายคนได้ตีความพระคัมภีร์ใหม่ว่าเราเนี่ยมีเสรีภาพจากมีอิสรภาพจากกฎธรรมบัญญัติแล้วหรือกฎบัญญัติต่างๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตาม But what Jesus here says is, I didn't come to make the law go away. แต่พระเยซูได้ตรัสชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อลบล้างธรรมบัญญัติ I came to do the law and to show you how to do the law. แต่พระองค์มาเพื่อสำแดงให้รู้ว่าจะปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินั้นได้อย่างไร The law was to no longer be written on tablets of stone, but it was to come and be written on hearts now. เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นจะไม่ถูกเขียนที่หินต่อไปแต่จะถูกเขียนไว้ในจิตใจ So now we don't just do things because the law says we must do them or because we have to do them. เราในปัจจุบันนี้ไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเพราะว่าเป็นคำสั่งแต่เราทำเพราะว่า we do because Yeah, we do it because the Spirit of God now lives in us, and these things are awakened and written on our hearts, and so we are compelled by love to obey our God. แต่เราเชื่อฟังธรรมบัญญัติเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในเรา Amen. Amen. All right, so I set all of that up just to say that what Jesus did is he didn't just say, don't just follow the law, but I want you to do it with your whole heart. I want you to even go beyond what the law says. If someone wants your shirt or your jacket, give them your shirt too. แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้เพียงแค่อยากให้เราทำตามธรรมบัญญัติแต่อยากให้เราทำไปเกินกว่าธรรมบัญญัติซะอีกที่เหมือนที่มีข้อพระคัมภีร์บอกว่าถ้ามีคนเนี่ยต้องการเสื้อของเราก็ให้เสื้อเขาไปอีกตัวนึง If somebody wants you to walk a mile with them, go too. ถ้าใครต้องการให้ท่านเดินไปด้วย1 ไมล์ให้ท่านเดินไปด้วยกับเขา2 ไมล์ And we even see the early church when it came to offerings and tithes. They didn't just give a little, they gave everything. เราสามารถเห็นได้จากตอนต้นที่ว่าตอนที่เขาถวาย10 รถเนี่ยเขาไม่ได้ถวายแค่หรือว่าที่เขามีแต่ว่าเขาถวายทั้งหมด So as Christians, this is how we're supposed to approach the law. แท้จริงแล้วเราที่เป็นคริสเตียนควรจะมีท่าทีต่อธรรมบัญญัติแบบนี้ก็คือทำมากกว่าที่ธรรมบัญญัติได้เขียนไว้ให้ทำเกินกว่านั้น It's actually a beautiful gift from God. จริงๆแล้วมันเป็นของขวัญที่สวยงามจากพระเจ้า That when we follow it and we obey it, it opens up so much blessing
and provision and care in our lives. เพราะว่าเมื่อเราปฏิบัติตามคำบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยมันจะนำมาถึงซึ่งพระพร All right, amen. So that was just by way of a little introduction, because there are so many questions in the Christian church about Judaism and the practicing of the law from the Old Testament. มันมีคำถามในคริสตจักรมากมายเกี่ยวกับธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆในพระคัมภีร์เดิมว่าเรายังต้องรักษาอยู่หรือเปล่า So where did Sabbath begin? แล้ววันสะบาโตเริ่มจากที่ไหน Can anyone tell me where was the first Sabbath? Where did it begin? ใครสามารถบอกได้ว่าสะบาโตครั้งแรกเริ่มที่ไหน Does anyone know? Yeah, exactly. Ben says that right. ก็คือเริ่มจากวันที่พระเจ้าได้สร้างมนุษย์เสร็จสิ้น So in the beginning, let's say that in the ให้ beginning. เราพูดนะคะ In the ในปฐ beginning. มกาล How do you say? ในเริ่มแรกนะในพระคัมภีร์อยู่ในเริ่มแรก Yeah, in the very, very beginning. That's where the first Sabbath began. So we have to go all the way back to Genesis, first book in the Bible. เราไปดูที่ปฐมกาลบทที่1นะคะ Yeah, Genesis. And the first chapter in Genesis lays out all of creation, those 6 days of beautiful creation. เพราะว่าในปฐมกาลบทที่1เนี่ยจะได้พูดถึงการทรงสร้างทั้งหมด And the second chapter then begins, thus the heavens and the earth were finished, along with everything in them. And on the seventh day, God was finished with all his work which he had made. So he rested. แล้วต่อมาในปฐมกาลบทที่2ข้อที่1เนี่ยพระเจ้าก็ได้ทรงสร้างฟ้าแผ่นดินโลกและบรรดาบริวารก็ถูกสร้างขึ้นให้สำเร็จแล้วข้อ2ในวันที่7พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงสร้างและพระองค์ก็พักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ Verse 3 says that God blessed the seventh day and he separated it. He set it apart from the other 6 days and he called it holy. This day is holy because on that day God rested from all his work which he had created. ข้อ3พระเจ้าทรงอวยพรวันที่7และทรงตั้งวันนี้ไว้ให้เป็นวันบริสุทธิ์ในวันนั้นพระองค์ได้หยุดพักการงานของพระองค์ในการสร้างสรรพสิ่ง And the Jewish Bible that I'm reading from has an extra part in it that's not in the regular Bible, because this is what's in the meaning of the Hebrew. It says that God rested from all his work which he had created so that it itself could reduce. ในพระคัมภีร์ของฉันนะคะจะมีขยายความเพิ่มอีกเพราะว่านี่ไม่ใช่พระคัมภีร์ไบเบิลทั่วไปแต่เป็นพระคัมภีร์ที่แปลมาจากคนยิวที่เป็นคริสเตียนก็จะมีข้อพระคำที่แปลเป็นไทยเพิ่มมาด้วยว่าหลังจากที่พระองค์ทรงพักจากการงานทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงสร้างแล้วเพื่อที่ว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างนั้นจะสามารถสร้างตัวมันเองได้ So this is really interesting. It says that we come to rest after 6 days, but on the 7th day, all our labors produce. They multiply. They continue, but we come to rest. มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคือที่บอกว่ามันสามารถสร้างตัวมันเองได้ก็เหมือนเราทำงาน6วันแล้ววันที่7เราพักซึ่งในขณะที่เราพักเนี่ยการงานของเราที่เราทำแรงที่เราลงไปมันสามารถสร้างตัวมันเองสร้างสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ได้ด้วยตัวเอง This is a supernatural thing. อันนี้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ This is actually a miraculous thing. เป็นเรื่องของความอัศจรรย์ It happens outside of what is normal. มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากความธรรมดา If we obey God's command to rest, ถ้าเราเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าที่ให้เราพัก our labors and what we produce will continue to multiply การงานที่เราได้ทำลงไปนั้นมันจะเพิ่มพูน without our efforts. โดยปราศจากการพยายามของเรา Now we see this in a picture in the book of Exodus. เราสามารถเห็นสิ่งที่ฉันได้บรรยายไปในหนังสืออพยพ And that's in chapter 16 in the book of Exodus. อพยพบทที่ So we'll go there.
เราไปดูกันนะคะ And when we look there, this is where the children of Israel are now out in the wilderness in the desert with the presence of God. ตรงนี้ในอพยพบทที่16ก็จะพูดถึงลูกๆของพระเจ้าที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร And here they are, still in a slave mentality. อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าแต่ว่าลูกของพระเจ้ากลุ่มนี้เขาก็ยังมีความคิดของพันไม่มีเพียงพอ And probably as slaves, they were used to a ration of food that was given to them every day. เขาก็ยังอยู่ในความคิดแบบที่ว่ายังเป็นทาสอยู่ And so here they are in the wilderness, and they're wondering, where is the food going to come from? และลูกๆของพระเจ้าพวกนั้นเขาก็ดูมองคิดว่าอาหารจะมาจากที่ไหน It's just like when Jesus was with his disciples and they multiplied the fishes and loaves. They were like, where are we going to get food to feed these people, right? มันก็เหมือนกับตอนที่สาวกของพระเยซูเห็นคน 5,000 คนมาแล้วไม่รู้ว่าจะเอาอาหารที่ไหนให้กับพวกคนที่มา This story in the Old Testament actually parallels that story in the New Testament. เรื่องนี้ในหนังสือพระคัมภีร์ที่16ที่ว่าลูกๆของพระเจ้าไม่รู้ว่าจะเอาอาหารจากที่ไหนเรื่องนี้มันก็ขนานกับเรื่องของในพระคัมภีร์ใหม่ที่สาวกไม่รู้จะเอาอาหารมาจากไหนมาเลี้ยงดูผู้คนมากมาย Because it's the same God and it's the same miracle, really. เรื่องราวในพระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่นั้นจะขนานกันเพราะว่าเรามาจากพระเจ้าองค์เดียว So here are the people and they're whining and crying to God, we're so hungry, where is the food going to come from? ลูกๆของพระเจ้าได้ถึงพระบรรดาก็ได้โอดครวญน้ำร้องว่าอาหารจะมาจากที่ไหน There wasn't anything for them to cook. And so God says, I'm going to give them bread from heaven. และพระเจ้าบอกว่าเราจะให้อาหารเขาจากสวรรค์ He said, for 6 days, I'm going to rain down bread on you every morning, and you're to go out and to gather all that you want to your พระ appetite. เจ้าตรัสว่า6 วันเนี่ยเราจะเทอาหารลงมาแล้วก็ให้เจ้าตักกลับไปกิน And he said, you'll have all that you need when you gather it. ก็เวลาที่เจ้าออกไปเก็บเนี่ยเจ้าจะมีพอ Now this bread was quite almost magical, we would think of, right? It's just amazing how it shows up. คือการที่มีอาหารตกลงมาจากสวรรค์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก In the New Testament, it says it's actually bread that angels eat. It's angels' food. ส่วนในพระคัมภีร์ใหม่ก็คือมันก็เหมือนเป็นกับอาหารของทูตสวรรค์ And so God tells them, I want you to collect this for 6 days. But on the 7th day, I don't want you to go out and collect food. และพระเจ้าก็ได้บอกกับลูกๆของพระองค์ว่า6 วันให้ออกมาเก็บแต่ว่าวันที่7อย่าเก็บ Because I've given you that day as your day to rest. เพราะว่าในวันที่7ยกให้เป็นวันแห่งการพักผ่อน What's amazing is that each day that they collected the bread, they were to eat it all and not save any of it for the next day. แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือใน5 วันที่ออกมาเก็บเนี่ยไม่ต้องเก็บเพื่อเตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ Because when they saved it, it would just go rotten. It would get worms and go bad. เพราะว่าถ้าเขาเก็บไว้เผื่อเหลือพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะเน่า God was showing them that I have fresh bread. I have a new word. I have something new for you every day. Don't rely on yesterday's bread. Take the new bread for today. พระเจ้าให้มันเน่าเพราะพระเจ้าต้องการสำแดงว่าอย่าให้เขาเนี่ยพึ่งพาของที่มันอยู่จากเมื่อวานแต่ว่าแต่ละวันเนี่ยพระเจ้ามีขนมปังที่สดใหม่ให้กับเขามีคำใหม่ๆให้กับเขา But on the 6th day, I want you to collect 2 times the amount of bread. แต่พระเจ้าได้สั่งลูกๆว่าในวันที่6เนี่ยให้เก็บเป็น2 เท่าของทุกวันที่เก็บ Because on the 7th day, you're going to eat half of that bread. You'll have your 6th day bread and you'll have your Sabbath bread. เพราะว่าวันที่7เนี่ยมันเป็นวันสะบาโตเพราะฉะนั้นจะไม่มีอาหาร Now the people are thinking, if we keep it, it'll just get rotten and get worms because that's what's happened all week. แต่ลูกๆของพระเจ้าก็เริ่มคิดว่าถ้าเก็บวันที่6เป็น2 เท่ามันก็จะต้องเหมือนกับวันอื่นที่เคยเก็บแล้วมันเน่า But God is teaching them that it's not even about bread. It's about His care for His children. แต่พระเจ้ากำลังจะสอนเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับขนมปังแต่มันเกี่ยวกับความที่พระเจ้าเป็นห่วงเป็นใยลูกๆของพระองค์ So they did this. They collected the double portion on the 6th day. ลูกๆของพระเจ้าก็ทำตามเพราะเก็บเป็น2 เท่าในวันที่6
And on the seventh day, it wasn't bad. It wasn't rotten. They had food enough to eat. แล้ววันที่7มันก็ไม่ได้เน่าเหมือนที่เขาคิดไว้เขาก็เลยมีอาหารพอกิน Now, some people even went out on the seventh day to see if there was manna out there to collect. ลูกๆของพระเจ้าบางคนก็ได้ออกไปนอกเต็นท์ไปดูว่ามันมีอาหารมานาตกลงมาไหมในวันที่7 But there was no manna on the ground. แต่ไม่มีมานาเลยตกลงบนพื้นดิน And at this point, God begins to talk to them about what He is giving them, this day of rest. ณจุดนั้นเองพระเจ้าเลยเริ่มพูดกับเขาว่าเนี่ยพระเจ้าได้ตั้งวันเอาไว้เขาได้พัก And He says, this is for a sign to you. พระเจ้าตรัสว่านี่เป็นหมายสำคัญสำหรับเจ้า And when we think of a sign, I think of what He has said about like the stars in the sky, He has set as a sign in the heavens. เมื่อพระเจ้าตรัสว่ามันเป็นหมายสำคัญเนี่ยมันก็ทำให้เรานึกถึงว่าหมายสำคัญที่เป็นดวงดาวบนท้องฟ้า There are certain things that God has spoken and certain things that He has created, certain things He's shown to us that He says are markers, they're signs in the earth of something specific He wants us to คือเว know. ลาพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันเป็นหมายสำคัญหรือสัญลักษณ์อะไรเนี่ยพระเจ้าก็สร้างมันเพื่อมีเป้าประสงค์เพื่อบอกหมายสำคัญบางสิ่งบางอย่างอย่างเจาะจง Shabbat is one of these signs. วันสะบาโตเนี่ย Yes, Sabbath. Shabbat is the Hebrew. ชบาเป็นภาษาฮิบรูค่ะภาษาเรนสแดสก็คือมันเป็นหมายสำคัญอย่างหนึงที่พระเจ้าได้ตั้งเอาไว้ And that sign to us, when we look at the whole of creation from Genesis to Revelation, that sign to us is the story of the 6 days of our existence in this realm. ก็คือว่า I know, I'm trying to get there. The 6 days are the 6 millennial ages that we have lived in since the ก็คือ beginning of ว่า time. ถ้าเราดูพระเจ้าได้ตั้งวันที่7เป็นการพักเนี่ยแล้วมีการทรงสร้าง6วันมันก็เหมือนกับที่ยุคพันปีอะค่ะมันก็จะมีพันปียุคพันปีเนี่ย6,000 ปีYeah, 6,000 years. 6,000 ปีแล้วก็จะมีช่วงหยุดพักก็คือช่วง 7,000 ปี And so the sign is that I'm giving you this weekly calendar of 6 days and a 7th day of rest, and 6 days and a 7th day of rest. I want it so in you and so a part of who you are, because it is a sign for what is actually going to happen over the ages of time as well. เพราะว่าเมื่อพระเจ้าตั้งเอาไว้เนี่ยในปฏิทินเนี่ย7 วัน 6 วันเนี่ยให้เราทำงานแล้ววันที่7พักเนี่ยมาวนไปวนมาเป็นอย่างนี้คือพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยมันอยู่ข้างในแล้วเราปฏิบัติตามแบบว่ามันมีการเป็นทรายเป็นสัญญาณบอกถึงการพักสงบการพักสิ่งต่างๆในช่วงเมื่อมันครบ7,000 ปี Yeah, because the Bible says that one day to God is like 1,000 years to us. เพราะพระคัมภีร์บอกว่า1 วันของพระเจ้าเหมือนกับ 1,000 ปีของเราคือมันเป็นสัญญาณเพื่อจะบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นยุค And so if we take His 6 days, we can see that in a bigger pattern of 1,000 years, 2,000 years, 3,000 years, 4,000 years, etc. เพราะฉะนั้น1 วันของพระเจ้าเหมือน1,000 ปีเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นภาพว่า7 วันใช่ไหมคะก็เท่ากับ6 วันที่เราทำเนี่ยก็เหมือน 6,000 ปีแล้วก็วันที่7ก็เหมือนปีที่ 7,000 ใช่ไหมคะ So that 7th day, that Shabbat, that rest day, is that millennial reign of Christ, that 1,000 years. มันทำให้เราเห็นภาพว่าเมื่อ 7,000 ปีนั้นมาถึงเนี่ยก็เป็นยุคที่พระเยซูมาครอบครอง And in the scope of history, we are very close. I mean, we are very close to that 7th day now. และก็พวกเราเนี่ยที่อยู่ในยุคนี้ได้ใกล้กับยุค 7,000 ปีที่พระเยซูจะมาครอบครองคือใกล้มาก We're actually at the end of the 6th day. We really are. เราอยู่ในวันที่ 6 ที่นับแบบ1 วันเท่า
Okay. So it is a sign, the word tells us. But what is this a sign unto? And so when we embrace the Sabbath, when we take on this observance to obey God as He commanded us to do, we enter into a realm of joy and enjoyment of peace and rest and satisfaction. และเมื่อเราที่จะเชื่อฟังและทำตามวันที่พระเจ้าตั้งวันสะบาโตเรานั้นก็จะเข้าสู่ในความชื่นชมยินดีการพัก Get it? Okay. All right. So this was so important to God that He showed it to us in the creation. มันสำคัญมากเลยในตรงนี้ที่พระเจ้าได้สำแดงให้เราถึงตอนการทรงสร้าง He showed it to us in the wilderness when He was giving the manna to the children. พระเจ้าโชว์ให้เห็นตอนการทรงสร้างว่าพระองค์สร้าง6วันหยุดวันที่7แล้วก็มาต่อในช่วงที่ให้มานามา6วันวันที่7ไม่ต้องเก็บมานา And then He spoke it to Moses when He gave the 10 Commandments to him. แล้วพระเจ้าก็ตรัสกับโมเสสตอนที่พระองค์ให้พระบัญญัติ10ประการ It is the 4th commandment in the Bible. 4 ข้อพระบัญญัติในพระคัมภีร์ In Exodus 20, ในอพยพบทที่20 He gives the command that we are to remember this day and keep it holy. ในข้อที่4เนี่ยที่พระองค์ได้บอกไว้ว่า And so, ให้เรารักษาวันสะบาโต and it says that He blessed this day and He separated for Himself. เพราะว่าพระองค์นั้นที่พระองค์ได้บอกว่าจงระลึกวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ And then He gave it to us. เพราะว่าพระองค์ได้มอบวันนี้ให้กับเรา And He said He did this in order to test the hearts of people to see if they would be willing to obey His ways. พระองค์ได้มอบวันสะบาโตเพื่อจะทดสอบหัวใจเขาว่าลูกของพระเจ้านั้นเนี่ยจะเชื่อฟังสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสสั่งไว้ไหม Now, when we think about the 10 Commandments, we think about all the different things they say, we would never think of disobeying the 10 Commandments, right? คือเราก็ตอนที่เราดูพระบัญญัติ10ประการตอนพระเจ้าให้ก็คงไม่มีใครคิดที่จะไม่เชื่อฟังหรอก We would never think it's okay to go ahead now and just murder somebody, right? คงไม่มีใครคิดว่าให้เราไปแล้วไปฆ่าใครตายสักคนนึง We would never think it's okay to go ahead and lie to someone, เรา right? ก็คงไม่มีใครคิดว่าออกไปโกหกใครสักคนคงไม่เป็นไร The Bible also tells us in the 10 Commandments we need to honor our moms and dads. We won't stop doing that, right? แล้วในพระคำในพระบัญญัติ10ประการก็บอกว่าให้เราให้เกียรติบิดามารดาก็คงไม่มีใครที่คิดจะไม่อยากให้เกียรติบิดามารดา So I don't understand why so many people in the church, and this is true especially in the West, disregard the command to keep the Sabbath. ฉันไม่รู้ว่าทำไมคริสเตียนโดยเฉพาะในฝั่งตะวันตกนั้นเขาไม่รักษาพระธรรมบัญญัติ10ประการอีกแล้ว And so it's so important to God. It's so important to God that He wrote it over and over and over and gave us pictures of it over and over and จ over. ริงๆพระบัญญัติ10ประการเนี่ยสำคัญกับพระเจ้ามากพระองค์เนี่ยทรงย้ำหลายครั้งแล้วก็หลายครั้ง And there's just so much here. I couldn't even go through all of it tonight. If you notice, and pages and pages and pages. เขียนไว้หลายหน้าเลยเกี่ยวกับเรื่องกฎธรรมบัญญัติของพระเจ้าซึ่งให้ผู้ทั้งหมดคงจะไม่หมด And so if you wanted to, you could very easily just look up the word Sabbath or Shabbat in the word in like a Bible app and just find all the verses and read about it and study it out for yourself. คือสะบาโตที่พระเจ้าตั้งไว้มันสำคัญมากคือถ้าเราอยากรู้เพิ่มเติมเราไปหาดูพิมพ์เข้าไปก็ได้นะคะตรงไหนที่ว่ามีสะบาโตก็จะมีข้อพระคัมภ์ขึ้นมาเรื่อยๆคือพระเจ้าเหมือนย้ำตลอดทั้งพระคัมภีร์ So God says it's set apart, it's special. พระเจ้าบอกเลยว่าแยกไว้เป็นพิเศษแสดงว่ามันพิเศษ He says it's holy. เพราะพระเจ้าบอกว่าแยกไว้เพราะว่าให้มันบริสุทธิ์ It's different from all the other days. มันแตกต่างจากวันอื่น On that day you are to rest. ๆวันนั้นให้พัก You are to enjoy. ให้ชื่นชมสนุกสนาน And you are not to treat this day like any other ordinary day. แล้วก็ให้ปฏิบัติต่อวันนั้นเนี่ยไม่เหมือนปฏิบัติต่อวันอื่นๆทั่วไป And he said that this would be a
perpetual, meaning it never stops, a perpetual covenant with his people for all และ time. พระเจ้าบอกว่าวันสะบาโตเนี่ยเป็นเหมือนพระองค์ตั้งไว้ให้เป็นพันธสัญญากับพระองค์ตลอดกาล God took this command so seriously พระเจ้าเนี่ยจริงจังมากกับและบัญญัติข้อนี้ที่ว่าให้รักษาวันสะบาโต that in the Old Testament, if someone didn't keep this command, he would be killed. คือร้ายแรงขนาดว่าถ้าในคนในยุคพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเขาไม่รักษาวันสะบาโตเขาจะต้องถูกฆ่าตาย This is a very serious thing to God's heart. เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าจริงจังมาก Okay, now let's skip up. I want to talk to you about some of the blessings that come with those who honor the Sabbath. ตอนนี้ฉันอยากจะพูดถึงพระพรสำหรับคนที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามในการที่จะรักษาวันสะบาโต What's beautiful about the Sabbath is it's not just the weekly feast on Fridays that we keep into Saturday. คือข้อดีของวันสะบาโตเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าเป็นวันที่เรานั้นหยุดพักและชื่นชมยินดี But it also, there are the other holidays throughout the year annually, that many of those, most of them, he also calls them Sabbaths as well. คือมันไม่ใช่เป็นมีแค่วันสะบาโตที่เป็นแบบรายสัปดาห์แต่ว่าพระเจ้าก็ยังมีช่วงเวลาอื่นที่เป็นเหมือนกับสะบาโตอีกช่วงตลอดปี In Leviticus 26, in the 26th chapter, he makes a whole list of promises that if you keep my Sabbaths, if you will follow my ways, these are things I will do for you. ก็ในหนังสือเลวีนิติบทที่23เนี่ยพระเจ้าได้พูดถึงพระพรต่างๆที่เมื่อเรารักษาวันสะบาโต I'm not going to read the chapter, I'm just going to read some of the things that were in the list. ก็คือจะไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์นะคะแต่จะอ่านตามที่ได้ลิสต์เอาไว้ It says if you keep the Sabbaths, I'll send rain. อย่างเช่นเราต้องที่ค่ะหนังสือเลวีนิติบทที่26นะคะ Your land will yield its produce, so whatever you plant on your land will grow and prosper. ดูได้จากข้อที่4นะคะพวกบอกว่าพวกจะประทานผล Your trees will give fruit. แล้วก็ต้นไม้เนี่ยจะออกผล You'll always have food coming in season from harvest to harvest. You'll never be without. แล้วก็ทุกฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวพืชผลได้จะไม่มีการขาดแคลนพืชผล You'll have plenty. You'll have as much as you want to eat. และในนี้บอกว่าเจ้าจะมีมากตามที่เจ้าต้องการจะกิน You'll live securely in your land. เจ้าจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยในดินแดนของเจ้า His shalom will come and rest on the land. สัญญาต่อไปคือชโลมสันติสุขของพระองค์นั้นจะลงมาบนยังแผ่นดิน You'll sleep without fear. แล้วก็จะนอนหลับโดยปราศจากความกลัว He'll get rid of all the wild animals and all the things that bother you in your แล้ว land. ก็สัตว์ดุร้ายเนี่ยจะถูกกำจัดออกไปจากดินแดนของเรา There'll be no sword. There'll be no war in your land. ไม่มีสงครามในดินแดนของเรา That means he'll keep the enemy away from you and from your land. ทรงจะให้ศัตรูนั้นอยู่ห่างจากดินแดนของเราจากเรา Matter of fact, he says the enemy won't touch you, but you'll be able to go out and defeat the enemy. คือศัตรูจะแตะเราไม่ได้แต่เราจะออกไปเพื่อทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ God himself will turn towards you. และพระเจ้านั้นจะหันหน้ามาหาเรา He will make you productive. พระองค์จะให้เรานั้นเกิดผล He will increase your numbers. พระองค์จะเพิ่มลูกหลานของเรา He will always keep his covenant with you. พระองค์จะรักษาพันธสัญญากับเรา Let's see. And he says, I will put my tabernacle among you and I will dwell with you. เราจะตั้งพระพลาของเราท่ามกลางเจ้าและเราจะอยู่กับเจ้า I will not reject you, but I will walk among you and be your God. เราจะไม่ปฏิเสธเจ้าแต่เราจะเดินอยู่ท่ามกลางเจ้าและจะเป็นพระเจ้าของเจ้าเจ้าเป็นประชากรของเรา He says he'll break the bars of the yoke upon us so that we can walk upright. เราจะหักแอกของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้เดินหลังตรง So this is a huge list of amazing things
that are ours when we walk in His ways. ลิสต์ยาวมากเลยนะคะถ้าพี่น้องเห็นเมื่อเรานั้นรักษาวันสะบาโตรักษาทางของพระองค์ That chapter does go on to say that if you don't do these things, then there's a whole list of curses as well, which I won't read. และในบทเดียวกันเนี่ยบทที่26เนี่ยก็ยังบอกถึงว่าถ้าเราไม่เชื่อฟังจะเกิดอะไรขึ้น That even though the curses would come on us, it won't come on the land. The land will get its rest all the time. แล้วคำสาปแช่งเนี่ยมันจะมาตกที่เราไม่ได้มาตกที่แผ่นดินของเรา Let's turn to Isaiah 56. ให้เราไปดูที่อิสยาห์56 Because here's amazing promise. Amazing promise. มีพระสัญญาที่น่าทึ่ง Specifically about the Sabbath. เจาะจงลงไปกับวันสะบาโต He starts out by telling us that we need to observe justice and we need to do what is right. พระเจ้าเริ่มต้นด้วยว่าจงรักษาความยุติธรรมและทำอะไรที่เที่ยงธรรม And he says, if you keep my Sabbath and not profane them, และพระเจ้าบอกว่าถ้ารักษาวันสะบาโตแล้วไม่เหยียดหยามวันนั้น he says, happy is the person who does this. พระองค์บอกว่าคนที่ทำอย่างนั้นจะมีความสุข He even says in verse 3, a foreigner joining me should not say, Adonai will separate me from his people. อย่าให้บุตรชายของคนต่างชาติผู้เข้าจารีตถือพระเยโฮวากล่าวว่าพระเยโฮวาได้ทรงแยกข้าแน่จากชนชาติของพระองค์ If you go down to verse 6, it says, the foreigners who join themselves to Adonai. ในข้อ6บอกว่าและบรรดาบุตรชายของคนต่างชาติผู้เข้าจารีตถือพระเยโฮวา Verse 6, we are those foreigners, all of us, because we're not the Jewish people. ให้ดูที่ข้อ6นะคะภาษาไทยแปลค่อนข้างงงหัวใจมันจะแปลชัดเจนว่าคนต่างชาติซึ่งมันก็หมายถึงเราอะที่เป็นคนต่างชาตินะคะถ้าคนต่างชาติเนี่ยเข้าร่วมในการรักษาวันสะบาโตด้วย If the foreigners who join themselves to me serve me and love my name, which we were doing tonight, we were loving his name. ค่ะก็คืออธิบายใหม่นะคะอิสยาห์16ข้อที่6และคนต่างชาติผู้เข้าจารีตถือพระยาเวห์ก็มาร่วมรักษาวันสะบาโตด้วย If you keep my Sabbaths and you do not profane them and they hold fast to my covenant. แล้วก็คนที่ยึดมั่นในพันธสัญญาของพระองค์ Verse 7 is a great promise. ข้อที่7เนี่ยจะเป็นพระสัญญาคนที่ปฏิบัติตามนั้น I will bring them, the foreigners, to my holy mountain. เราจะนำพวกเขามายังภูเขาบริสุทธิ์ของเราคำว่าพวกเขาก็คือชาวต่างชาติที่มาเข้าร่วมรักษาวันสะบาโต And I will make them joyful in my house of prayer. เราจะทำให้เขาชื่นบานอยู่ในนิเวศอธิษฐานของเรา For my house will be called a house of prayer for all nations. เพราะว่านิเวศของเรานั้นจะเป็นนิเวศอธิษฐานสำหรับทุกชนชาติ So here is a great example of people who are not Jews, people who are not of the Hebrew company, following God's ways, following the Sabbath. ในข้อที่6เนี่ยมาถึงตอนที่พูดตะกี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยสำหรับคนที่ไม่ใช่ชาวยิวแต่กำเนิดเนี่ยแต่เป็นชาวต่างชาติแต่เชื่อในพระเยโฮวาแล้วก็มาเข้าร่วมในการรักษาวันสะบาโตด้วยแบบคนยิว What's amazing about this is he's speaking specifically about the house of prayer. มันน่าทึ่งมากเลยพระเจ้าได้พูดเจาะจงไว้ถึงพระนิเวศอธิษฐาน If foreigners will do this, I will give them the house of prayer. ถ้าชาวต่างชาติเนี่ยรักษาวันสะบาโตเนี่ยเราจะให้นิเวศอธิษฐานกับเขา Yeah, and he says even in verse 8, there are others yet that I want to gather besides these that have gathered together. So he will bring other people even into our company if we do this. แล้วบทที่8ก็บอกพระเจ้าจะรวบรวมคนอื่นมาไว้ด้วยก็คือถ้าเราปฏิบัติตามและรักษาวันสะบาโตพระเจ้าก็จะรวบรวมคนอื่นเข้ามาในนิเวศอธิษฐานด้วย Let's turn to Isaiah 58, just a couple of chapters over. ค่ะแล้วดูต่อในอิสยาห์58 So Isaiah 58 also, at the very last 3 verses, talks about the ใน Sabbath. 2-3 ข้อก่อนสุดท้ายจบของบทนี้ก็ได้พูดถึงวันสะบาโต Last 2 verses, 13 and 14. ค่ะในข้อที่13กับ14 If you hold back your foot on Sabbath from pursuing your own interests on my holy day, that means stop your own work. ถ้าเจ้าหันจากการเหยียบย่ำวันสะบาโตคือการทำตามใจของเจ้าในวันบริสุทธิ์ของเรา If you call Shabbat a delight, และเรียกวันสะบาโตว่าวัน
ความยินดี Call it a holy day to God worth honoring. และเรียกวันสะบาโตว่าวันบริสุทธิ์และวันมีเกียรติ And then honor it by not doing your usual things or pursuing your own interests or even speaking about them. และให้เกียรติวันนั้นไม่ไปตามทางของเจ้าเองไม่ทำตามความพอใจของเจ้าหรือพูดแต่เรื่องไร้สาระ This literally means stop doing your work, stop talking about your work, stop thinking about your work. Don't worry, don't be anxious, don't be concerned about your work. ก็หมายความว่าอย่าพูดถึงการงานของเราอย่ากังวลถึงการงานเราอย่าคิดถึงการงานของเรา But he says if you do, you will find delight in me. ถ้าเราทำตามนั้นที่พระองค์ตรัสไว้อย่าไปคิดถึงงานอย่าไปทำงานอย่าพูดเรื่องงานเราจะให้เจ้ายินดี Not only this, it says that he will cause us to ride on the heritage of this land. และจะให้ขึ้นไปขี่อยู่บนที่สูงของแผ่นดินโลกให้เป็นมรดก That means literally he will lift us up in this land and give us the heritage of this land. คือพระเจ้าจะยกเราขึ้นไปจริงๆแล้วเพื่อให้เราได้ครอบครองโลกนี้เป็นมรดก But not only the heritage of your own land, but he says he'll also feed you with the heritage of Jacob's land, of Israel's land. และไม่ใช่เราได้มรดกของดินแดนของเราเองแต่ยังบอกด้วยว่าได้มรดกของดินแดนของยาโคบด้วย And so we see that inherent, hidden in this particular observance of the Sabbath is great, great blessing. เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรารักษาวันสะบาโตนั้นมีพระพรใหญ่มากWe could go on and on. There's so much. ๆจริงๆไปต่อได้เยอะเพราะมันมี There's พู so ดถึง much. Psalm 92 is a psalm of the Sabbath. เป็นพี่น้องดูได้นะคะสดุดี92ก็เป็นสดุดีที่เกี่ยวกับวันสะบาโต It talks about taking joy in what God has made. ก็คือให้เราชื่นชมยินดีกับสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง Talks about God destroying our enemies and causing them to perish from us. พูดถึงว่าพระเจ้าเนี่ยไล่ศัตรูของเราให้กระจัดกระเจิงไป It even says that the righteous will flourish like palm trees. แล้วก็บอกด้วยว่าคนชอบทำเนี่ยจะเบ่งบานเหมือนต้นปาล์ม When I saw this, I laughed. Palm trees only grow in the tropics of the world. คือว่าตอนที่ฉันเห็นเนี่ยว่าจะให้เราเนี่ยเบ่งบานเหมือนต้นปาล์มเนี่ยฉันก็รู้สึกขำว่าต้นปาล์มเนี่ยมันไปเติบโตอยู่ที่ This is in Psalm 92. The tropics like Thailand and the ต้น highlands. ปาล์มเนี่ยมันจะโตในดินแดนเขตร้อนเหมือนในเขตประเทศไทย It's really amazing because it seems to be a psalm even for this region. คือมันทำให้ฉันนึกถึงว่ามันเป็นบทเพลงสดุดีสำหรับดินแดนแห่งนี้เขตประเทศไทย So wonderful. It also says that God will plant his house amongst you and it will flourish. พระเจ้าจะสร้างบ้านของพระองค์ท่ามกลางท่านแล้วมันก็จะเบ่งบาน That even in our old age, we will still be kept by God. แม้ว่าเราแก่แล้วเราก็ยังพระเจ้าก็ยังรักษาเราอยู่ So these are again more promises about keeping the Sabbath. ก็ทั้งหมดนี้ในสดุดี92ก็เป็นพระพรสำหรับเมื่อเรารักษาวันสะบาโต Thank you, Lord. And of course, we know that Israel rejected God, rejected his Sabbaths, rejected his practices, and they were sent off into exile. The curses came upon their life. ก็เหมือนชาวยิวเนี่ยเขาได้ปฏิเสธที่จะรักษาวันสะบาโตดังนั้นเนี่ยคำสาปแช่งก็ได้มาเหนือพวกเขา But when they came back from exile, Nehemiah, Ezra, they helped to reinstate the Sabbath and following God's ways. แต่เมื่อเขากลับมาจากการเป็นเฉลยตอนช่วงยุคของเนหะมีเขาก็ได้รื้อฟื้นวันสะบาโต So when Jesus came on the scene in the New Testament, และเมื่อตอนพระเยซูมาในยุคของพระคัมภีร์ใหม่ the Hebrew peoples were practicing the regular feasts and they were practicing the Sabbath. ชาวฮิบรูก็ได้มาเริ่มปฏิบัติตามธรรมเนียมเก่าที่พระเจ้าได้ทรงตั้งเอาไว้ So these traditions were very, very much a part of Jesus' own life. และพระเยซูเนี่ยในชีวิตประจำวันของพระองค์ก็รักษาธรรมบัญญัติปฏิทินของพระเจ้าอันนี้ 6 days they worked, but on the 7th day they rested. พระเยซูเนี่ยก็ปฏิบัติงาน6 วันวันที่7พระองค์ก็ทรงพัก
And we also see it in the book of Acts amongst the apostles and the followers. They too continued to keep this pattern and live this pattern. Even though they were the beginning of the first church, they followed this tradition. แล้วก็ในกิจการเราก็จะเห็นว่าอาคาทูตต่างๆก็รักษาวันสะบาโตแล้วก็รักษาเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆตามประเพณีของพระเจ้าถึงแม้ว่ายุคนั้นมันจะเป็นยุคที่เริ่มมีคริสตจักรเป็นยุคแรก Thank you, Lord. And so we see that with the whole of the Bible, even pointing the sign that points to the seventh day being that eternal rest that God will bring us into. แล้วก็ในวันสะบาโตที่เราเห็นภาพเนี่ยทำการงาน6 วันวันที่7 พักเนี่ยมันชี้ไปถึงการเข้าสู่การพักที่เป็นนิรันดรด้วย We see that this has been a message that God has had all throughout His Word. เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยมีข้อความของพระองค์เกี่ยวกับวันสะบาโตตลอดพระคัมภีร์ And then Paul very beautifully in the book of Hebrews chapter 4 talks about us entering into the fullness of God's rest. และอาจารย์เปาโลเนี่ยได้กล่าวไว้ในฮีบรูบทที่4อย่างสวยงามเลยว่าเราจะเข้าสู่การพักที่เป็นนิรันดร์ It's a state of our lives where our spirit reigns and not the flesh any longer, and we are at rest within ourselves. แต่เปาโลก็หมายถึงว่าเราเนี่ยจะพักจากการเป็นตัวของเราเองก็คือเมื่อพระวิญญาณเนี่ยควบคุมเนื้อหนังของเราจะมีการพัก But even still, even our Jesus, our Son of God, Son of Man here on earth, even He had a human body that needed to be fed food. It needed to be given sleep. It needed to have a day of rest. พระเยซูเองแม้แต่จะเป็นพระเจ้ามาเกิดบนโลกมนุษย์พระองค์ก็ทรงต้องการอาหารและต้องการพักผ่อนหลับนอนเหมือนเราพระองค์ก็เลยพักเหมือนกัน And so it is no less important for us because we too, like Him, have those same needs. เพราะฉะนั้นเราเองก็เหมือนพระเยซูเราก็ต้องพักกับพระองค์ Thank you, Jesus. So I wanted to open it up. If you guys had any questions or any comments or anything, I wanted to give you an opportunity to ask or ค่ะดิฉันอยากเปิดโอกาส make a statement. ให้ค่ะใครมีคำถามหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ Anything from anyone? Any question? Any thoughts? Nothing? What do you think about this? That's what I'm curious. ย้ำเตือนเหมือนการย้ำเตือน And this is to remind us again to observe Sabbath. นี่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะที่เราอยู่ในช่วงที่ใกล้